สวัสดีครับก็วันนี้ครับเราจะมาอยู่ในเกม ROV กันนะครับก็เรามาเล่นกับเพื่อนนะครับชื่อช่องอะไรไม่รู้เขาปู่ขอแนะนำช่องไก่กาชแนลก็เพื่อนไว้กับเทลฟาร์มนะครับผมขอเลือกเป็นตัวโล่แล้วกันนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยนะครับคือจะมาหลอกดิเป็นการทะเลาะวิวาทกันตัวกันผมว่าเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับโตโล่แล้วนะครับก็มันไม่ค่อยแบบมีใครเล่นนะเพราะตัวมันถึกมากเลยแต่เพื่อนมันถามว่าตัวเช่าอะเพราะดูโล่ดิผมจะไม่ทำให้เป็นโล่เงินเลยนะเนี่ยก็รอเข้าเกมนะครับได้ยินเสียงอะไรขออภัยนะครับบอกด้วยโอเคเข้าเกมแล้วนะครับผมจะเลือกที่เป็นลิคลานะครับก็นี่คือเซตของโปรเพเยอร์นะครับผมก็แบบเขาบอกว่าออกเท้าก่อนชี้อะไรนะครับในการทะเลาะวิวาทมันเกิดขึ้นนะครับในการทะเลาะวิวาทมันเกิดขึ้นซึ่งผมเป็นตำรวจนะผมไม่สามารถจับตัวเองได้ก็ฟางนะครับเป็นของฟางของอู้แกเฮ้ยหุยเฉียดแกดึงชีพผมไปนะถ้าแก๊กเรามันเด้งเนี่ยผมจะรอจังหวะผมจะกดสกิล2เพื่อกันแก๊กดึงนะครับกันแก๊กดึงเอาไว้กดสกิลเกาะ2แล้วเขาจะอยู่ตรงคือตามสถานะทุกสกิลนะครับเดี๋ยวซื้อต่อได้1นะครับนี่คือศพเพื่อนแล้วนะครับเราจะไปตามล่าผู้ที่ฆ่ากันเราไปช่วยสลิมนะโอ้ยเจ็บผมเป็นลมนะ1 ศพน้ำ1 ศพได้ผ้าอันนี้แล้วนะนี่เสียท้านี่เสียฟุตบาทครับ1 ศพแล้วครับ1 ศพนี่คือเทคนิคการเล่นโปโลนะเปิดสกิล1แล้วสกิล2ครับสกิล2ไม่มีสกิลดาเมจนะซึ่งมันแรงนะอย่างเงี้ยโอ้100เชียวแต่ถ้าไม่มีเกาะเป็นแบบสัก1,000ได้ตอนตีผมมาแล้วนะครับเฮ้ยไม่พูดเยอะเจ็บคอบันไปไหนโอ้ย
อนนี้สองริมเราโดนแล้วนะตัวกลางนะตัวกลางนะวิ่งถ้าโดนนี่คือแบบได้นะมันทบอุ๊บตูไปละโอ้ยโดนเฮ้ยแรกโอ้โหตายเลยครับผมขอตัดไปตรงที่ผมเกิดนะครับนะครับไม่ได้นะครับก็เป็นเสียงนะดังนั้นถอดแบตกันเลยนะครับก็ตอนนี้แบตผมมีสัก73นะครับทำระยะเลยระยะมานาหมดว่ะไม่ช่วยเลยเฮ้ยเทลถึงขั้นเปิดทีเหรอเจ๊โอ้เอาจริงว่ะก็เจ้าตัวขอโทษครับเมื่อกี้ผมกดผิดนะตอนนี้ผมกดอะไรนะตอนเกิดนะผมเผลอไปกดตอนหยุดอัดเลยนะครับขอโทษเลยนะครับก็ไม่ได้เห็นช็อตนี้นะเนาะโทษครับโทษด้วยผมโดนเที่ยวงั้นเราเที่ยวทำดีเที่ยวคิวไป8แล้วนะครับมันน่าจะไหวอ่ะโหดเลยนะครับโอ้โหผมกดผิดไปแล้วเหมือนแบบไปกดอะไรนะไอ้หยุดชั่วคราวผมลบปุ๊บดูอีกทีมันไม่ได้อัดอยู่โอ้ก็ต่อไปนะครับโอ้ยโดนดูกันทั้งขบวนเลยนะครับซึ่งสกิลมันต้านสถานะนะครับสกิลตรงของเจ้าโตโร่นะครับผิดผมลองผลิตลูกแก้วหมดนะครับเพราะลูกแก้วผมนี่มีตั้ง19 ถึง 10 ลูกเนี่ยจำมันเยอะมากนะฮะซึ่งคนที่หมูมาไปดูจอกก่อนนะครับผมไม่รวมแทงนะครับเฮ้ยผมโดนโอ้โดนแม่นอย่างวะไม่รู้ว่าพ่อบนนะเลี้ยงหายไม่รู้ก็ได้ด่ามาแค่ของนะครับเทกำลังไปโอเคครับช้านะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวดูก่อนเขาได้พีโอ้ไก่กาชาแนลฮะตอนนี้มันชื่อช่องนั้นแหละเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทิ้งไว้ตอนหลังที่ต้องรู้ชื่อเขาชื่อช่องอะไรนะครับก็อย่าลืมไปติดตามด้วยอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย